ให้เกิดคำถามว่าวัฒนธรรมเขตแดนตั้งแต่สมัยที่เขมรกับรัฐไทยมันเกิดมาตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยแล้วมันส่งผลกระทบถึงปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นทางปากใต้และภาคกลางรับวัฒนธรรมอินเดียมาก่อนขอมที่จะเจริญรุ่งเรืองตามพอลินปากใต้เนี่ยมันรุ่งเรืองมาก่อนที่ขอมจะสร้างอาณาจักรเจนลาซีไม่มีแผ่นดินไหนในโลกนี้ที่ไม่ได้ยื้อแย่งกันจากการที่เห็นข่าวเรื่องของเขมรกับไทยที่มีปัญหากันทุกวันนี้มันทำให้เกิดคำถามว่าวัฒนธรรมเขตแดนตั้งแต่สมัยที่เขมรกับรัฐไทยมันเกิดมาตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยแล้วมันส่งผลกระทบถึงปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นมันมีที่มาที่ไปอย่างไรทีนี้พอเราไปศึกษาเนี่ยดูชัยภูมิหรือตำแหน่งที่ตั้งของประเทศอินเดียในการที่จะมีการเคลื่อนย้ายเรื่องของสินค้าเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของศาสนามายังประเทศไทยหรือประเทศเขมรน่ะถ้าลองดูจะเห็นว่ามันมาได้2ทางก็คือมาได้ทางบกซึ่งก็ต้องเดินมาแล้วก็มาทางบังคลาเทศพม่าแล้วก็มาที่ประเทศไทยแล้วก็ค่อยไปที่เขมรหรือถ้าเป็นเรือสมัยก่อนเราก็จะรู้ว่าเรือมันไม่ได้เป็นเรือที่ขนาดใหญ่มากนักช่วงสมัย1,000 ถึง 2,000 ปีก่อนมันก็เป็นเรือที่กินน้ำตื้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรือที่วิ่งลองคิดดูสิครับมันจะมายังไงมันจะตัดตรงจากอินเดียแล้วก็ตรงมาที่ไทยเลยเหรอแบบตัดมหาสมุทรตัดทะเลอันดามันตัดมหาสมุทรอินเดียเลยเหรอผมคิดว่าดูโดยหลักเหตุผลแล้วมันไม่ใช่มันก็จะต้องมีการเลาะเนี่ยตามชายฝั่งนะครับหรือห่างจากชายฝั่งไม่เยอะเนี่ยมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงเมืองไทยนะครับแล้วก็มีทฤษฎีหนึ่งก็คือจากเมืองไทยที่เป็นฝั่งตะวันตกก็วัฒนธรรมก็ข้ามมาทางฝั่งตะวันออกแล้วก็ค่อยออกจากตะวันออกของเมืองไทยไปที่จันทบุรีแล้วก็ค่อยไปที่เขมรอยู่ๆมันจะข้ามจากที่อินเดียแล้วก็ไปช่องแคบมะละกาแล้วก็วิ่งตรงยาวไปที่เขมรเลยได้ไหมอันนี้ถ้าเราคิดถึงภาพสมัยก่อนก็ลองคิดดูนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พี่เป็นศึกษาแต่จากการที่ศึกษาเพิ่มเติมแล้ววันนี้ไปที่พิพิธภัณฑ์พระนครมาด้วยมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทางเขมรเขาเนี่ยในราวๆพศ1,300 ถึง 1,700 เขมรเขาก็เจริญรุ่งเรืองมากแล้วก็การที่เขาเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันก็ขยายอาณาเขตแล้วก็ขยายวัฒนธรรมมาถึงภาคอีสานเพราะฉะนั้นแถวภาคอีสานของประเทศไทยหลายๆส่วนก็จะมีปราสาทหรือวัฒนธรรมของเขมรอยู่แต่ในส่วนของพี่ช่างเบนที่พี่ช่างเบนได้ศึกษาก็จะเห็นว่าวัฒนธรรมของเราตั้งแต่อาณาจักรตามพรลิงอาณาจักรลังกาสุกะหรือว่าศรีวิชัยซึ่งเป็นรัฐไทยในสมัยโบราณมันมีการเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ประมาณปีพศ800นะครับมันมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ตรงจุดนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าไทม์ไลน์เท่าที่ศึกษาเนี่ยทางประเทศไทยเราก็มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ก่อนที่เขมรจะรุ่งเรืองในจุดนี้เดี๋ยวลองฟังความเห็นนะครับของทางคุณพ่อช่างเบนนะครับมันเป็นยังไงพ่อประวัติศาสตร์เขมรกับไทยใครมาก่อนการตกลงในภูมิภาคนี้ประเทศไทยเนี่ยก่อนสุโขทัยเนี่ยมันแยกเป็นส่วนทาราวดีอะไรพวกนั้นใช่ไหมพ่อใช่ทางปากใต้เนี่ยเขาก็มี2อาณาจักรใหญ่คือตามบอลลิงนครศรีธรรมราชกับลังกาสุกะปัตตานีครับแต่เมืองเก่าไอ้นี่2อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อยู่อันนี้ก่อนขอมอีกก่อนขอมสร้างนครวัดอีกคำว่าเมืองพระนครขอมยุคเมืองพระนครเนี่ยคือเป็นยุคที่ขอมรุ่งเรืองประมาณพุทธศตวรรษที่13พศ1,300กว่าจนถึง 1,700 กว่า410 400 กว่าปีที่เขารุ่งเรืองอยู่วันนั้นเขารุ่งเรืองมากใช่ไหมใช่พระเจ้าอะไรนะชัยวรมันอะไรนั่นหรือเปล่ายุคนั้นใช่พอเกิดอยุธยาแล้วเนี่ยเขาเสื่อมที่เขาเสื่อมพอดีใช่เราจึงมีอิสระขึ้นมาพอเขาเสื่อมเราก็เลยเริ่มเด่นขึ้นมาใช่แล้วเราก็นักวิชาการก็ดีพวกมันไปสู้เขาไม่ได้มันก็พยายามว่าไทยเรียนแบบเขาไทยเรียนแบบเขาแต่ขอโทษ
มรดกดั้งเดิมของวัฒนธรรมเนี่ยมันมาจากอินเดียก็ไปอินโดนีเซียก็มีรามเกียรติ์ อ๋ออินโดนีเซียก็มีรามเกียรติ์ ใช่เพราะรามเกียรติ์มาจากอินเดีย รามายณะใช่ไหมครับ ละครลิงอินโดนีเซียยังไม่ใส่เสื้อสวยหรูแบบของเราเลยลิงอะนะครับ เอาสำลีมาติดตัวเป็นขนแต่ของไทยรามายณะเนี่ยมันเป็นละครที่ราชสำนักอุดหนุนโดยราชสำนักใช้เครื่องประดับตกแต่งหรูหรา ครับ คือความคิดดั้งเดิมเนี่ยมันมาจากอินเดียโบราณทั้งนั้น ในภูมิภาคนี้ขอมก็เอามาจากอินเดียใช่ไหมครับพ่อ ใช่ตามพอลิงปักใต้เนี่ย มันรุ่งเรืองมาก่อนที่ขอมจะสร้างอาณาจักรเจนล่าสิเจนล่ากัมพูชเนี่ยก่อนเองขอมสร้างอาณาจักรเจนล่าเนี่ยประมาณก่อนพศ 1,400 นิดๆจากขอมเผ่าพันธุ์ขอมอาณาจักรขอมอาณาจักรเจนล่าอาณาจักรกัมพูชเนี่ย คืออันเดียวกัน อันเดียวกันคนจีนก็เรียกกัมพูชก็มาเป็นกัมพูชาขอมเนี่ยคือทางปักใต้และภาคกลางรับวัฒนธรรมอินเดียมาก่อนขอมที่จะเจริญรุ่งเรืองแต่เรายอมรับอย่างเวลามันเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันแผ่ขยายดินแดนมาถึงภาคอีสานแล้วมันก็มาสร้างปราสาทพนมรุ้ง ครับ ปราสาทเมืองต่ำนั่นพระเจ้าชัยยวรมันที่7เป็นคนสร้าง อันนั้นเป็นกษัตริย์เขมรใช่ไหมพ่อ เป็นกษัตริย์เขมรก่อนสุโขทัยแล้วพอหลังจากนั้นชัยยวรมันที่ 8มันก็เสื่อมแล้ว นั่นสูงสุดถามว่าแผ่นดินของอีสานบางส่วนเนี่ยขอมเคยครองมาก่อนเรายอมรับ แต่เราก็ขับไล่ขอมไปได้เราก็เป็นเอกราช อืม ไม่มีแผ่นดินไหนในโลกนี้ที่ไม่ได้ยื้อแย่งกันน่ะ ใช่ใช่ใช่เพราะมันไม่มีเขตพรมแดนชัดเจนใช่ไหมพ่อ ใช่ อย่างถ้าเป็นไปฝรั่งเศสแคว้นที่ติดกับอังกฤษเขาเรียกแคว้นนอร์มังดี ครับ นั่นเป็นของพวกนอร์แมนก็คือพวกนอร์เวย์มาก่อน อืม นอร์แมนก็คือไวกิ้งครับ เขามายึดครองดินแดนพวกนี้มาก่อนเขาก็เรียกว่านอร์แมนแต่หลังจากนั้นฝรั่งเศสเป็นอิสระแคว้นก่อนเขาขับไล่นอร์แมนไปได้ ก็เป็นของเขา งั้นถ้าเกิดจะพูดเรื่องประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส ถ้าเกิดคนนอร์เวย์บอกเคยเป็นถิ่นของเขามาก่อนมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ถูกทั้งหมดถูกไหมเพราะว่าถือว่าเขาเสื่อมไปฝรั่งเศสก็ขึ้นมาเขาก็ครอบครองดินแดนตรงนั้น ตอนที่อาณาจักรสเปนยิ่งใหญ่นะครับ สเปนอยู่ข้างใต้ได้ดินแดนเดนมาร์กนอร์เวย์หลาย ๆ แห่งแต่ทั่วโลกเหนือ ครับ พอสเปนเสื่อมอำนาจพวกนี้ก็ตั้งตัวขึ้นมาเป็นใหญ่แล้ว ครับ สเปนจะไปฟ้องไม่ใช่ ไม่ใช่นะ คือช่วงเนี้ยคือต้องสังคายนาประวัติศาสตร์กันใหม่คืออย่างลัทธิเทวสิทธิ์เนี่ยเราก็บอกว่าเราเอามาจากเขมรมันไม่ใช่เป็นเรื่องอินเดียโบราณเพราะอินเดียเนี่ยมันมีวรรณพราหมณ์อันที่ 1วรรณกษัตริย์อันที่ 2แล้วถ้าเป็นรู้เรื่องรามเกียรติ์นะครับ การอวตารของพระนารายณ์มาเป็นพระรามปราบยักษ์เนี่ยนั่นคือลักษณะของเทวสิทธิ์คือเป็นการอวตารของเทวดาคือพระนารายณ์มาเป็นเจ้าเมืองมาปกครองโลกมนุษย์ ซึ่งเรามาจากอินเดียเราไม่ได้เอามาจากขอม มาจากอินเดียต้นฉบับมาจากอินเดียรามายณะ ครับ เราขอมเอามาจากอินเดียแล้วเราค่อยไปเอามาจากขอมหรือเราเอาตรงมาจากอินเดียเลยพ่อเราเอามาตรงมาจากอินเดียเลยเหรอ อินเดียคือการค้าขายระหว่างจีนกับอินเดียมันมีมาโบราณแล้วเข้าใจไหม ครับ แล้วถามว่าเรือที่มันมาจากอินเดียเนี่ยมันมาจากมหาสมุทรอินเดีย ครับ มันก็ต้องมาแวะทะเลอันดามัน อืม พังงา ครับ อ่า อ๋อถึงมันค่อยๆซึมมาทางใต้ อย่างที่พ่อว่า พอเข้าพังงานะ มันก็เดินทางจากตะโกลาตะกัวป่า ข้ามแผ่นดิน มายังอาณาจักรพันอาณาจักรพันก็คืออาณาจักรพุนบิน ดูไม่ใช่ แล้วก็ลง อ๋อพุนพินเหรอ แล้วก็ลงอ่าวไทย ครับ แล้วก็ข้ามไปยังจันทบุรีไปโน้นต่อ ผมแสดงว่าเมืองพุนพินเมื่อก่อนนี้ใหญ่มากเป็นอาณาจักรเลยเหรอ ก็ พ่อ ไปดูเขาศรีวิชัยสิที่พาแม่ไปดูมีปราสาทมีพระนารายณ์พระมีปราสาทฮินดูพ่อส่งรูปมาให้หน่อยดิมีไหมมีไหม จะลบ
มัน ล เป็ ง น ลงเฟซไว้ไหมเดี๋ยวลูกไปหาในเฟซบอก ไม่มีแล้ว มันเป็นดินกีมันเป็นดินกีอิฐเพราะฉะนั้นมันไม่ทนเหมือนศิลาแรงเข้าใจไหม อืม แต่ถามว่ามันใหญ่มากบนเดินนั้นน่ะ แล้วมันมีเส้นทางการค้า เส้นทางการค้าเนี่ยจะมีมหาวิหาร ของพราหมณ์เนี่ยเป็นจุด คนที่เขาสร้างวิหารเนี่ยเขาชอบสร้างไว้เป็นจุดๆใช่ไหมพ่อเขาสร้างไว้เพื่ออะไร เพื่อบูชาเทพเจ้า เพื่อเป็นจุดพักใน อ๋อ เส้น เพื่อเป็น ทาง จุดพั การ กด้วย ค้าเป็นโฮเทลเป็นจุดพักเป็นที่เคารพบูชา อืม เป็นฟังให้ดีนะ เมื่อเขาขึ้นที่พังงาเนี่ย กว่าเขาจะเดินป่ามาออกพุนพินสุราษฎร์ได้เนี่ยเขาก็สร้างจากพังงาก็มาเขาพระนารายณ์ ครับพ่อ แล้วมาเขาศรีวิชัย ครับพ่อ แล้วก็พอเขาศรีวิชัยก็ถึงพุนพินก็ออกทะเล อืม ก็ แล้วก็ลงอ่าวไทยแล้วก็ค่อยมาที่ ที่เข ขึ้น ม ที่ไหน ร นะ ก็มาเขมรไปเวียดนามแล้วก็ไปจีน โอ้เขมรนี่ทีหลังอีก ทีหลังเล่าอีกสิถ้างั้นศรีวิชัยก็รับมาก่อนกับตามพรลิงก็รับมาก่อน ศรีวิชัยรุ่นหลัง อ๋อ ศรีวิชัย อันนั้นอาจากอะไรนะพังงา ตามพรลิง แล้วก็มาพุนตามพรลิงก่อนใช่ไหมพ่อ ตามพอลิงก่อน อืม ก็มาทางนั้น ทีนี้ในความเป็นวิทยาศาสตร์นะเขาบอกเรือเนี่ย มันจะข้ามช่องแคบมาลากา ครับ คือระหว่างเกาะสุมาตรากับมาเลเซีย สิงค แต่ โปร์ไหม ถาม อ๋อไอช่องนั้น ระหว่าง ช่องนั้น เกาะสุมาตรากับมาเลเซียโอเค ครับแล้วถามว่าในความเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย เรือรุ่นแรกเนี่ย มันกินน้ำตื้น มันจะวิ่งออกทะเลลึกหรือมันจะเลียบชายฝั่ง มันต้องเรียบชายฝั่งมันต้อง มันต้องเรียบชายฝั่งเพราะมันต้องเข้ามาทางตะกัวล่าทางตะกัวป่า ซึ่งมีแม่น้ำตะกัวป่า หรือแม่น้ำกันตัง ฮะ แม่น้ำกันตังเนี่ยเกิดจากเทือกเขาหลวงที่นครศรีธรรมราช ไหลไปทางทิศตะวันตกออกทะเลอันดามันก็เป็นแม่น้ำกันตัง ครับ ไหลมาทางทิศตะวันออกเทือกเขาหลวงก็เป็นแม่น้ำตาปี งั้นก็มีสันปันน้ำแบ่งระหว่างที่ไปฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทย ใช่ มันต้องมี ที่เขา สัน เรียก ปันน้ำ เขาหลวงอ่ะที่ ค เขา รับ เรียก ครับ คีวงอ่ะ นั่นแหละสันปันน้ำสันปันน้ำหนึ่งก็มาคือแม่น้ำตาปีเนี่ย ต้นน้ำมันเกิดที่อำเภอฉวาง ครับ ซึ่งเป็นเทือกเขาหลวงเนี่ย แล้วก็ไหลขึ้นไปบ้านซ่อง ไหลขึ้นไปพลูพีไหลขึ้นไปสุราษฎร์แล้วไปรวมกับแม่น้ำพุมดวง แล้วก็กลายเป็นแม่น้ำตาปี โอเคนี่รู้เส้นทางแล้วว่าไอเรื่องของอิทธิพลอินเดียมันมาทางฝั่งตะวันตกของภาคใต้เนาะที่ทะเลอันดามันก่อนแล้วก็ข้ามแล้วก็ค่อยไปทางฝั่งอ่าวไทยเนอะ ใช่โอเบเคเป็นถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเท โอเค อร์มินอล ขอบ ส ใจ อง มากลูก มันต้องเทอร์มินอล2หรือเทอร์มินอล1เนี่ย ไม่รู้อะเอาไปนั่นข้างหน้าก็ได้ ถามก็ดูอะ เหมือนกันมั้ง